ฝนมันก็ตกเดินลำบากมากวันนี้ถนนแถวนี้ไม่สวยเลยร้านน่ารักคือถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกชีวิตจะดีกว่านี้เยอะตอนนี้อยู่ที่เวสฟอร์ดเป็นแบบถนนเราจะกลับไทยกันแล้วใช่ไหมจะไปมาขายของที่ร้านชื่อ Buffalo Exchange ร้านนี้เขารับซื้อเสื้อของเก่าใช่ป่ะเพื่อแบบให้คนต่อไปอ่ะมาซื้อของมือสองที่แบบบางทีเราไม่ชอบแล้วแต่แบบคนอื่นชอบอะไรเงี้ยคนไม่ชอบตั้งเป้าไว้ว่าจะสอบกลับบ้านนะครับ แต่ว่าได้เท่าไหร่คะ ได้มา20ครับ คุณทำนะคะก็ยังดีนะคะถามดิฉันสิคะได้เท่าไหร่ ได้เลย 0 บาทค่ะนี่เป็นโรงงานที่ครับชื่อยี่ห้อ Brooklyn Beverage ใช่ป่ะ Brewery ครับเป็นเบียร์ประจำตำบลBrooklyn ซึ่งรสชาติเป็นไงคะบูเลียน ยอดครับ สุดยอดของความไม่อร่อย ร้านต้องชิมนาน You fly away on 7 days in sunny June, long enough to bloom. Flowers on that sunbeam dress you wore in spring. Yeah, yeah. The way we left us one.